ผู้โดยสารให้โปรดทราบเนื่องจากมีกลุ่มบุคคลเข้ามาเรียกรับผู้โดยสารโดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านโปรดใช้บริการรับทราบจุดที่จะได้ใช้ขอบคุณครับ เที่ยวที่เดินทางเป็นตัวเลขที่30กรุงเทพปลายทางลพบุรีเที่ยวกำลังนาฬิกา30 นาทีต่อเที่ยงขบวนในสถานีที่7ออกจากสถานีกรุงเทพค่ะ